กูเป็นเพียงหนุ่มบ้านนาหาเช้ากินค่ำแดดเผาจนตัวดำชีวิตซ้ำอยู่ทุกวันเอ็งเป็นหนุ่มเมืองกรุงเดินทางมาจากแดนไกลกูได้แต่เก็บเอาไว้ความรู้สึกในหัวใจกูไม่มีสิทธิ์จะรักไม่มีสิทธิ์จะชอบเอ็งได้แค่ยืนมองเงาเอ็งอยู่ห่างๆอย่างเดียวได้ถ้าโชคชะตามอตาสักครั้งในชีวิตนี้กูขอเป็นคนของใจเอ็งจะได้ไหมคนดีผ้าผืนนั้นยังอยู่รักกูก็ยังเหมือนเดิมถ้าเอ็งยอมจับมือกูจะดูแลเอ็งตลอดไปผ้าผืนนั้นยังอยู่กูเก็บไว้ในหัวใจแทนคำว่ารักของกูณตลาดค้าส่งพืชผลชานเมืองสมุทรปราการแดดเช้าสายเริ่มแผดเผาแต่ความวุ่นวายที่นี่ไม่เคยลดน้อยลงกังหันหนุ่มกรุงเทพหน้าตาคมคายท่าทางคล่องแคล่วสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีฟ้าจนเห็นกล้ามแขนแน่นๆกำลังเดินคุมงานอย่างเอาการเอางานเขายืนถึงแฟ้มบัญชีขนส่งพลางใช้มือถือเพื่อติดต่อลูกค้าพลางใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กซับเหงื่อตามกรอบหน้าพิกกี้เอากระสอบมันหัวสีแดงขึ้นรถลูกค้าคันสีขาวจอดดีตรงนั้น2 กระสอบนะพี่ส่วนพี่นุชออกบินให้ลูกค้าด้วยครับอย่าลืมคิดค่าขนส่งเพิ่มนะกังหันหมุนตัวไปมาสั่งการด้วยความชำนาญก่อนจะหยุดยืนพักสายตาที่รถกระบะคันหนึ่งเขาโน้มตัวลงเล็กน้อยใช้มือหยิบมันเทศหัวสวยขึ้นมาพิจารณาแล้วยิ้มมุมปากอย่างมีความกังวลมันหัวสวยแบบนี้นี่แหละที่ใครๆก็ทวินหาหวานแน่นเนื้อเต็มคำแต่มันจะต้องขาดแคลนอีกไม่นานจะทำยังไงดีวะเขาเปรยเบาๆกับตัวเองสายตาดูเป็นคนเจ้าชู้ที่ชอบหยอกล้อกับสินค้าเหมือนหยอกเย้ากับใครบางคนณหมู่บ้านห่างไกลจังหวัดแถบอีสานภาพตัดมาที่บรรยากาศเงียบสงบแสงจันทร์นวลตาตัดกับความมืดมิดของทุ่งนาที่แตกระแหงถุยหนุ่มผิวเข้มร่างหนาแบบคนทำงานหนักใส่กางเกงยีนส์เก่าๆเดินย่ำไปตามริมคลองข้างทุ่งนาที่แห้งแล้งแสงไฟจากโคมไฟดวงเล็กที่ขาดหัวส่องกระทบใบหน้าซื่อๆแต่แฝงความหนักแน่นเขาไม่ได้มองหาแค่ปลาแต่มองหาความหังที่กำลังแห้งแล้งไปพร้อมกับดินดีนะที่ยังมีน้ำในคลองอย่างน้อยก็มีปลาให้พอได้ประทังชีวิตเขานั่งยองลงข้างตลิ่งมือหนากรานจากจับจอบจับเสียมเอื้อมไปจุ่มในน้ำเย็นเฉียบทุยชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นเงาสะท้อนตัวเองในผืนน้ำเขาแอบยิ้มเขินๆก่อนจะพึมคำกับปลาในมือที่ดิ้นกระแดวไอ้อ้วนถ้าจะให้ดีนะมึงต้องไปอยู่ในจานข้าวคนในกรุงโน่นเขาจะได้รู้ว่าของดีๆมันไม่ได้หามาง่ายๆหรอกนะเขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงบิดขี้เกียจจนกล้ามเนื้อหลังและหัวไหล่ปูดขึ้นมาเป็นมัดๆทุยขยับกางเกงยีนส์มัดด้วยเชือกฟางให้เข้าที่สายตาคมกริบมองไปยังเส้นขอบฟ้าที่มืดมิดเหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่างภายในร้านค้าส่งของกังหันที่สมุทรปราการโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าของกังหันสั่นคลืดคลาดขึ้นมาเขารับสายพลางเลิกคิ้วมองจอด้วยความประหลาดใจฮัลโหลครับอ๋อส่งของจากอีสานเหรอครับเขาเดินเลี่ยงออกมาจากฝูงชนลดเสียงให้ดูเป็นส่วนตัวมากขึ้นก่อนจะขยิบตาให้พี่นุชที่มองมาอย่างรู้ทันกังหันเดินวนไปมาพลางลากนิ้วไปบนกระสอบมันเทศที่กองอยู่ครับผมกำลังหามันเทศเกรดพรีเมียมอยู่พอดีไม่ทราบว่าคนสวนที่นั่นรสชาติเป็นยังไงบ้างครับหวานมันหรือว่าร้อนแรงกว่าที่ผมคิด กังหันหัวเราะร่วนในลำคอท่าทางดูทะเล้งราวกับกำลังแทะโลมใครบางคนผ่านปลายสายทุยที่อยู่ปลายสายทางอีสานถึงกับหน้าแดงก่ำแม้จะมองไม่เห็นหน้ากันแต่คำพูดสองแง่สองงามของหนุ่มกรุงคนนี้ทำเอาคนบ้านนอกอย่างทุยไปไม่เป็นหัวมันเทศก็มีทั้งหวานทั้งมันทั้งใหญ่มีทั้งยาวนั่นแหละครับคุณกังหันแต่มันจะแน่นแค่ไหนต้องให้คุณมาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วล่ะครับทุยพูดโต้ตอบกลับไปด้วยความซื่อแต่แฝงไว้ด้วยความท้าทายเขากัดริมฝีปากแน่นมืออีกข้างกำข่องจับปลาจนสั่นเบาๆ
ขณะที่กังหันทางนี้หยุดเดินทันทีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏชัดบนใบหน้าเมื่อได้ยินคำตอบที่เหนือความคาดหมายกูเป็นเพียงหนุ่มบ้านนาหาเช้ากินค่ำแดดเผาจนตัวดำชีวิตซ้ำอยู่ทุกวัน การเดินทางไกลหลายร้อยกิโลเมตรสิ้นสุดลงเมื่อรถกระบะคันหรูของกังหันจอดสนิทหน้าบ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังใหม่ของทุยบรรยากาศยามเช้าที่นี่สดชื่นต่างจากฝุ่นควันในเมืองกรุงทุยยืนรออยู่ก่อนแล้วในชุดเสื้อกล้ามตัวเก่งที่เผยให้เห็นรอยแสดดจางๆและกล้ามเนื้อแขนที่แน่นตึงจากการตรากตรำทำงานนั่งรถมาเหนื่อยไหมครับน้องกังหันทุยเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำเขาขยับเข้าไปใกล้พลางโน้มตัวลงเล็กน้อยเพื่อช่วยหิ้วกระเป๋าเดินทางจากมืออีกฝ่ายสายตาคมของทุยสำรวจใบหน้าของคนตรงหน้าอย่างละเอียดโดยไม่ปิดบังความห่วงใยออกจากสมุทรปราการ5 ทุ่มกว่าแล้วครับแวะพัมบ้างเวลาง่วงก็ขับรถมาทั้งคืนยังไม่ได้นอนเลยครับพี่ถุยกังหันตอบพลางยืดเส้นยืดสายจนเสื้อเชิ้ตที่สวมอยู่ตึงเปรี้ยไปตามรูปร่างเขาจ้องหน้าทุยตรงๆอย่างจงใจสายตาคู่นั้นพราวระยิบแฝงความหมายบางอย่างที่ทำให้ทุยถึงกับเสมองไปทางอื่นกังหันยิ้มที่มุมปากเบาๆก่อนจะลดเสียงลงให้เหลือเพียง2 คนเหนื่อยนะครับแต่มันก็คุ้มถ้าได้รางวัลที่ปลายทางเป็นของดีของที่นี่กังหันอมยิ้มที่มุมปากงั้นไปกินข้าวอาบน้ำแล้วนอนพักผ่อนก่อนเถอะช่วงบ่ายเดี๋ยวพี่พาไปดูแปลงนาที่จะทำการปลูกมันเทศทุยพยายามรักษาระดับน้ำเสียงให้เป็นปกติแม้หัวใจจะเต้นผิดจังหวะยามที่กังหันขยิบตาให้ตอนที่เขาหันไปหยิบกุญแจห้องเขารีบเดินนำขึ้นบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตทำจังหวะก้าวทุยแอบสูดหายใจลึกเพื่อเรียกสติพี่เตรียมที่พักไว้ให้แล้วบนบ้านตอนนี้พี่สร้างบ้านแยกตัวออกมาจากบ้านแม่แล้วนะอยู่คนเดียวตามสบายเลยนะไปเดี๋ยวพี่พาไปดูห้องกังหันเดินตามหลังทุยขึ้นไปติดๆจังหวะการก้าวของเขาจงใจให้ใกล้จนไหล่เกือบจะสัมผัสกันกังหันก้มลงมองแผ่นหลังกว้างของคนพี่ด้วยสายตาที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆบ้านส่วนตัวงั้นแปลว่าคืนนี้ก็ไม่มีใครมาขัดจังหวะเรา2 คนใช่ไหมครับพี่ทุยผมหมายถึงปรึกษาเรื่องการปลูกมันเทศนะครับเขาถามหยอกเย้าพลางใช้นิ้วชี้แตะเบาๆที่หัวไหล่ของทุยราวกับจะหลองใจทุยหยุดกึกที่หน้าประตูห้องนอนร่างสูงใหญ่ของเขาเกรงขึ้นมาทันทีเมื่อสัมผัสได้ถึงไออุ่นและลมหายใจของกังหันที่รดอยู่หลังใบหูเขาหันกลับมาเผชิญหน้าระยะห่างระหว่างทั้งสองเหลือเพียงไม่กี่คืบมันก็แล้วแต่ว่าคนมาพักจะซนแค่ไหนทุยเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่าเล็กน้อยเขาตัดสินใจเอื้อมมือไปจับมือของกังหันเบาๆเป็นการยืนยันถึงความรู้สึกที่อัดอั้นมาทั้งหมด2 ปีสัมผัสที่คุ้นเคยนั้นทำเอาบรรยากาศในห้องเงียบเชียบดูจะร้อนระอุขึ้นมาทันตากังหันไม่รอช้าเขาโน้มตัวเข้าไปใกล้จนหน้าผากเกือบชิดกันงั้นคืนนี้ผมคงต้องรื้อดูกันหน่อยแล้วล่ะครับว่ามันเทศของพี่ทุยจะรสชาติหวานเหมือนที่ผมจินตนาการไว้หรือเปล่ากังหันลดเสียงต่ำลงจนกลายเป็นเสียงกระซิบที่ชวนสยิวเขาขยับตัวเข้าใกล้จนทุยต้องถอยหลังไปพิงขอบประตูความอยากรู้อยากลองและความโหยหาที่ต่างฝ่ายต่างเก็บงำไว้เริ่มปะทุขึ้นในพื้นที่เล็กๆบนบ้านไม้หลังนี้ท่ามกลางเสียงแมลงร้องยามสายที่ดูจะเงียบไปถนัดตาแสงตะวันยามเย็นทอดเงายาวเป็นสีทองไปทั่วผืนนาที่แตกระแหงกังหันที่เพิ่งตื่นจากการพักผ่อนเดินตามหลังทุยออกมาสำรวจพื้นที่ทุยในชุดเสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงเลนำหน้าด้วยท่วงท่ามั่นคงเขาหยุดยืนกลางแปลงนาพลางกางมือออกกว้างราวกับกำลังวาดฝันถึงอนาคตบนผืนดินนี้ตรงนี้แหละครับน้องกังหันต้องใช้รถไถปรับหน้าดินทำเป็นร่องสำหรับปลูกมันเทศใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สามารถลงหัวได้เลยทุยโน้มตัวลงหยิบก้องดินขึ้นมาบี้เบาๆในมือก่อนจะหันมาสบตากังหันสายตาเขาจริงจังแฝงความตั้งใจตอนนี้
ผมสั่งลูกน้องให้ไปเอาต้นมันเทศที่หมู่บ้านข้างๆมาเรียบร้อยแล้ว ทั้งสายพันธุ์เดิมหัวสีแดงเนื้อขาว แล้วก็พันธุ์หัวขาวเนื้อม่วง ขาดอยู่แค่ปุ๋ยครับ ส่วนปุ๋ยไม่ต้องห่วงครับ พรุ่งนี้สายๆพี่พาผมไปตลาดในตัวเมืองนะ เราซื้อปุ๋ยยี่ห้อเดิมที่พ่อผมเคยใช้ พี่ทุยยังจำได้ใช่ไหมครับว่ายี่ห้ออะไร กังหันขยับเข้าไปใกล้ทุยอีกนิดจนได้กลิ่นอายแดดและกลิ่นกายแมนๆของคนตรงหน้าเขาจงใจเอียงคอถามด้วยน้ำเสียงกึ่งหยอกเย้าจำได้สิครับไม่เคยลืมถุยลดเสียงลงจนทุ้มต่ำแววตาเปลี่ยนเป็นอ่อนแสงเมื่อนึกถึงอดีตคุณสมภพพ่อของน้องกังหันเป็นคนขยันมากท่านมาสร้างเศรษฐกิจที่นี่ให้ดีขึ้นบุญคุณนี้พี่ไม่เคยลืมตอนนี้มาถึงรุ่นลูกของท่านพี่จะช่วยอย่างถึงที่สุดทั้งแรงกายและแรงใจขอบคุณมากครับที่ยังไม่เคยลืมพ่อของผมตอนนี้ท่านไปสบายแล้วครับผมเข้ามาบริหารเองเต็มตัวบอกตามตรงผมตอบแทนด้วยเงินมากแค่ไหนก็เทียบไม่ได้กับคุณค่าของน้ำใจพี่ทุยหรอกครับบรรยากาศเริ่มอึมครึมทุยจึงเรียบเปลี่ยนบรรยากาศเขาหัวเราะร่วนพลางตบไหล่กังหันเบาๆไม่เป็นไรหรอกครับมันคือธุรกิจน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเป็นเรื่องธรรมดาทุยส่งยิ้มกว้างก่อนจะเปลี่ยนเรื่องเพื่อลดความตึงเครียดแล้วคืนนี้น้องกังหันจากทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่จะได้ไปหาซื้อในตลาดหมู่บ้านมาทำให้อร่อยเลยกังหันหรี่ตาลงรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏอยู่ที่มุมปากเขาโน้มตัวเข้าไปใกล้ทุยจนลมหายใจอุ่นๆรดไปหน้าคนพี่ผมเบื่ออาหารกรุงเต็มทีอยากกินอาหารพื้นบ้านที่นี่ครับอีกอย่างผมอยากกินหัวมันเทศของพี่ทุยปิ้งร้อนๆคงจะหอมน่าดูเลยนะครับถุยชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะหลุดหัวเราะในลำคอเขาขยับตัวเข้าใกล้จนแทบชิดหันมาส่งสายตายิ้มหวานแล้วขยิบตาให้หนึ่งทีอย่างทะล้น มีสิครับหัวมันเทศของพี่เก็บไว้ให้น้องกังหันโดยเฉพาะเลยนะครับถุยลดเสียงลงจนเกือบเป็นเสียงกระซิบคืนนี้เดี๋ยวพี่เผาหมกพี่เท่าป้อนให้กินถึงที่เลยถึงหัวมันเทศของพี่มันจะไม่ดำไปหน่อยผิวอาจจะดูเกรียมไปบ้างแต่พี่รับรองครับว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วก็เนื้อข้างในน่ะหอมหวานชุ่มฉ่ำแน่นอนถุยพูดพร้อมขยิบตาให้กังหัน1 ครั้งอย่างจงใจทำให้คนฟังถึงกับใจสั่นไหวหัวใจเต้นราวกับกลองรบชอบสิครับกังหันกัดริมฝีปากแน่นพลางยิ้มยัวสายตาเป็นในว่าอยากลิ้มลองเต็มที2 ปีก่อนพี่ยังไม่เคยทำให้ผมกินเลยคืนนี้ผมจะกินให้สมใจเลยครับกินให้อิ่มเลยผมขอหมกใส่ขี้เถ้าหลายๆหัวเลยนะผมน่ะกินจุนะครับกังหันหัวเราะหึๆในลำคอท่าทางทะเลินจนทุยต้องอมยิ้มในความขี้เล่นของกังหันตั้งแต่เด็กจนโตทั้งสองเดินเคียงข้างเลาะชายทุ่งท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้ามุ่งหน้าสู่บ้านไม้หลังท้ายหมู่บ้านเสียงหัวเราะหยอกเย้าดังเป็นระยะตลอดทางราวกับจะชดเชยเวลาที่ห่างหายกันมานานแสนนานค่ำคืนนี้บนบ้านไม้หลังท้ายหมู่บ้านดูเหมือนจะยาวนานและร้อนแรงกว่าที่เคยแล้วกังหันจะจัดการกับมันเทศของพี่ทุยอย่างไรแล้วจะอร่อยแค่ไหนแสงไฟจากกองไฟวูบวาบสะท้อนบนใบหน้าของทั้งสองภายใต้ถุนบ้านไม้เก่าที่อบอวลไปด้วยกลิ่นดินและกลิ่นถ่านกังหันนั่งคุยและมองการเผามันของพี่ทุยพร้อมเหลือบมองส่วนล่างของกินที่น่าจะอร่อยอยู่ข้างทุยสายตามองกองพี่เท่าที่กลบหัวมันเทศไว้อย่างใจจดจ่อโอ้โหมันเทศมีแต่หัวใหญ่ๆน่ากินทั้งนั้นเลยอันนี้สุกแล้วใช่ไหมครับหอมมากกลิ่นมันยั่วน้ำลายผมจนจะอดใจไม่ไหวอยู่แล้วกังหันโน้มตัวเข้าไปใกล้กองไฟมือเรียวทำท่าจะเอื้อมไปหยิบหัวมันที่ผิวเกรียมดำแต่ต้องชะงักเมื่อมือหนาของทุยคว้าข้อมือเขาไว้เบาๆอย่าเพิ่งไปจับมันนะมันยังร้อนอยู่ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยกินเอ้าจับที่ยังไม่สุกไปจับเล่นไปก่อนทุยหัวเราะในลำคอเสียงทุ้มต่ำนั้นดูอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเขาขยับตัวเข้าใกล้จนไหลชิดกันพลางใช้ไม้เขี่ยหัวมันลงไปกลบในขี้เถ้าเพิ่มอีกเดี๋ยวเผาเสร็จเดี๋ยวพี่แกะให้กินเองน้องกังหันรอกินอย่างเดียวเดี๋ยวคืนนี้พี่จะบริการให้ถึงใจเลยนะทุยจงใจเน้นคำว่าบริการพร้อมกับส่งสายตาเจ้าเล่ห์ไปให้กังหันทำเอาคนน้องหน้าร้อนเผาได้เลยครับพี่ทุยผมจะรอให้พี่แกะให้ผมกินนะ
แค่พี่แกะผมก็พร้อมจะกลืนลงคอไม่เหลือซากแล้วล่ะครับกังหันตอบกลับด้วยน้ำเสียงลากยาวสายตาเป็นประกายวับวาวแฝงความในจนทุยต้องอมยิ้มเมื่อหัวมันสุกได้ที่ทุยก็จัดการจัดเรียงใส่ถาดใบใหญ่แล้วพาขึ้นไปบนห้องนอนชั้นบนผืนไม้กระดานกว้างขวางทุยขยับเข้าไปใกล้กังหันร่างสูงใหญ่ค่อยๆแกะเปลือกมันเทศที่ยังร้อนระอุเผยให้เห็นเนื้อม่วงเนียนละเอียดส่งกลิ่นหอมฟุ้งกังหันพร้อมที่จะกินหัวมันเทศเผาร้อนๆหอมๆใหญ่ๆยาวๆเรียงครับทุยส่งสายตาหวานเยิ้มคลางชูหัวมันเผาขนาดยาวใหญ่ขึ้นมาตรงหน้ากังหันนิ่งค้างไปครู่หนึ่งลมหายใจสะดุดมือไม้สั่นอย่างห้ามไม่อยู่เมื่อเห็นความบรรจงของคนพี่ที่ค่อยๆเลาะเปลือกออกให้เขากลิ่นหอมเย้ายวนนั้นกระตุ้นความรู้สึกบางอย่างที่มากกว่าความหิวทุยขยับตัวเข้าไปในระยะประชิดยื่นมันเผาเนื้อสวยให้อ่ะน้องกังหันพี่แกะให้พร้อมกินแล้วกินสิกินตอนมันร้อนๆจะได้อร่อยนะครับคนดีของพี่ทุยกังหันค่อยๆคว้าหัวมันจากมือทุยค่อยๆดมกลิ่นหอมนั้นอย่างลืมตัวจมูกสูดดมไปมาเพื่อยั่วน้ำลายและค่อยๆเอาเข้าปากช้าๆค่อยๆเคี้ยวอย่างช้าๆอย่างอร่อยหลับตาพริ้มรับรสชาติที่หอมหวานละมุนลิ้นแต่ในใจกลับคิดถึงสัมผัสที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้แววตาของคนตรงหน้าพี่ทุยขอบคุณมากเลยครับมันเทศเผานี้มันอร่อยจริงๆผมไม่เคยได้ลองกินแบบนี้มาก่อนเลยครับปกติขายอย่างเดียวไม่เคยรู้เลยว่ารสชาติมันลึกซึ้งแบบนี้ผมขอกินอีกหลายหัวได้ไหมครับกังหันพลางช้อนสายตาอ้อนวอนขยับเข้าไปใกล้จนหัวไหล่เบียดชิดทุยส่งยิ้มหวานก่อนจะโน้มตัวไปกระซิบรอบที่ข้างหูจนกังหันขนลุกชันได้สิครับพี่ตามใจน้องกังหันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกยังเหลืออีกหลายหัวนะทั้งสองค่อยๆสบตากันอย่างช้าๆและโน้มตัวเข้าหากันริมฝีปากค่อยๆแตะกันช้าๆด้วยความโหยหาหลังจากนั้นทุยค่อยๆแกะมันอีกหัวส่งให้กินช้าๆไม่ต้องรีบครับคืนนี้ทั้งคืนมีให้กินตลอดอยากลิ้มลองเท่าไหร่พี่ก็พร้อมจะปรนเปรอให้จนอิ่มภายในห้องเงียบงันลงเหลือเพียงเสียงกังหันที่กินมันเผาอย่างมีความสุขเสียงจุบจับทวีความเข้มข้นขึ้นในความมืดค่ำคืนนั้นดำเนินไปอย่างเชื่องช้าท่ามกลางเสียงจักจั่นเรไรที่ร้องกลับกล่อมน้องกังหันอิ่มยังครับคำพูดนั้นเต็มไปด้วยความปรารถนากังหันใส่หัวงั้นดีเลยพี่ยังมีอีกไม่อั้นเอ้ากินอีกทุยคอยแกะมันป้อนกังหันหัวแล้วหัวเล่าด้วยความรักใคร่จนความหิวที่เคยมีถูกแทนที่ด้วยความอิ่มเอมที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้เป็นคืนที่ความแห้งแล้งของทุ่งนาไม่อาจจะเทียบกับความเร่าร้อนที่เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทั้งสองเช้าวันใหม่แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านช่องหน้าต่างไม้กระทบลงบนใบหน้าของคนทั้งสองกลืนอายความอบอุ่นจากคืนอันเร่าร้อนยังคงอบอวลอยู่ในอากาศความสัมพันธ์ที่เก็บกดมานานหลายปีถูกปลดปล่อยจนหมดสิ้นเหลือเพียงความเหนื่อยล้าที่แฝงไปด้วยความสุขล้นปรีกังหันค่อยๆลืมตาขึ้นมองใบหน้าคนที่นอนหลับพริ้มอยู่ข้างๆพลางใช้นิ้วเกลี่ยไรผมที่ปรกหน้าทุยเบาๆกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยตื่นหรือยังครับพี่ทุยขี่เสาจังเลยนะทุยลืมตาขึ้นช้าๆก่อนจะหัวเราะหือๆในลำคอ เพิ่งตื่นนี่แหละครับเด็กส้นทุยรวบตัวกังหันมากอดแน่นพร้อมขยิบตาให้หนึ่งทีแรงเหลือมาจากไหนเนี่ยเมื่อคืนเล่นเอาพี่เกือบหมดถาดเลยนะกังหันหน้าแดงระเรื่อรีบผละตัวออกแล้วหัวเราะร่วนแหมก็คนมันเก็บกดนี่ครับเอ้าลุกเลยวันนี้เราต้องเข้าเมืองไปซื้อปุ๋ยนะลืมแล้วเหรออาบน้ำแต่งตัวเถอะครับเดี๋ยวพาไปหาของอร่อยๆในตัวเมืองกันทุยหยัดตัวลุกขึ้นสร้างช้าๆก่อนจะทำท่าบิดขี้เกียจแล้วแกล้งทำหน้าเบ้เราน่ะไหวแต่พี่คนนี้น่ะสิคิดว่าไม่ไหวนะวันนี้ถุยยืนขาที่ยังดูอ่อนแรงให้กังหันดูขาสั่นไปหมดแล้วเนี่ยเดินไม่ได้แน่ๆสงสัยต้องให้เด็กซนประคองเดินทั้งวันละมั้งเสียงหัวเราะดังระงมไปทั่วห้องไม้เล็กๆทั้งคู่พากันหัวเราะอย่างมีความสุขก่อนจะรีบเร่งอาบน้ำแต่งตัวและขับรถเข้าตัวเมืองณร้านอาหารแห่งหนึ่งในตัวเมืองทั้งสองนั่งลงข้างกันหลังจากจัดการซื้อปุ๋ยเสร็จสับ
ทุยเอื้อมมือไปกุมมือกังหันไว้ใต้โต๊ะพลางอธิบายแผนงานด้วยน้ำเสียงจริงจังขึ้น ทุยใช้อีกมือตักกับข้าววางใส่จานกังหัน ฟังนะ วันนี้แหละที่ลูกน้องจะเข้ามาไถกลบหน้าดิน แล้วทำเป็นร่องปลูกมันเทศต่อเลย เราสองคนมีหน้าที่แค่เอาปุ๋ยไปโรยหน้าดินแค่นั้นเองครับ ไม่ต้องทำอะไรหนักแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้เป๊ะเลย กังหันพยักหน้า สีหน้าดูผ่อนคลายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โล่งอกไปที นึกว่าจะวุ่นกว่านี้ซะอีก ขอบใจมากเลยนะครับพี่ทุยที่เป็นธุระให้ทุกอย่าง ผมลงมาอีสานคราวนี้ได้ความรู้เยอะเลย แล้วที่สำคัญได้กินมันเผาของพี่ทุยด้วย ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะยังมีให้กินอีกไหมน้อทุยโน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหู สำหรับน้องกังหันพี่มีให้กินตลอด24ชั่วโมงครับ ทุยหัวเราะเบาๆก่อนจะขยิบตาเป็นใน แค่ขอให้บอกมาพี่พร้อมจัดให้แบบไม่ต้องร้องขอเลยล่ะ ทั้งสองสบตากันด้วยความหมายที่เข้าใจกันเพียงลำพังท่ามกลางบรรยากาศร้านอาหารที่อบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความรัก แสงสีอ้อมทองของยามเย็นอาบไล้ไปทั่วทุ่งหญ้าข้างทาง กังหันค่อยๆผ่อนความเร็วลดลงพลังฮัมเพลงตามจังหวะดนตรีเบาๆบรรยากาศในรถอบอวลไปด้วยความสุขจนกังหันเริ่มรู้สึกหวามไหวหัวใจพองโตเขาเหลือบมองทุยที่นั่งอยู่ข้างๆเขาสังเกตเห็นความนูนเขารู้ได้ทันทีว่านั่นคือหัวมันเผาที่พี่ทุยพกมาด้วยกังหันเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงออดอ้อนพี่ทุยครับคือผมอยากกินมันเผาจะได้ไหมครับกังหันโน้มตัวเข้าไปใกล้คนพี่ส่งสายตาหวานเยิ้มสะท้อนผ่านกระจกเงาเขายิ้มมุมปากอย่างมีแฝงความในมือหนึ่งจับพวงมาลัยอีกมือค่อยๆเลื่อนไปแตะที่หน้าขาของทุยเบาๆจะกินตอนนี้เลยเหรอทุยหัวเราะในคำคอเสียงทุ้มแหบพร่าเขารู้ทันทีว่าสายตาอ้อนๆนั่นต้องการสื่อถึงอะไรเขาขยับตัวเข้าหาลดเสียงลงจนเหลือเพียงเสียงกระซิบได้สิครับพี่ก็รอให้น้องกังหันเรียกร้องมานานแล้วตั้งแต่ที่ร้านอาหารนั่นแหละมันอดใจไม่ไหวจริงๆกังหันหักพวงมาลัยเลี้ยวรถเข้าสู่ถนนลูกรังสายเปลี่ยวที่ตัดผ่านกลางทุ่งนาไร้ซึ่งบานคนท่ามกลางเงาของต้นไม้ใหญ่ทันทีที่จอดรถสนิททุยก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างชำนาญเขาหยิบหัวมันเผาที่ห่อผ้าไว้เป็นอย่างดีออกจากข้างตัวกลิ่นหอมเย้ายวนอบอวนไปทั่วห้องโดยสารทุยค่อยๆแกะเปลือกมันเผาออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นเนื้อม่วงเนียนนุ่มกังหันไม่รอช้าคว้าหมับเข้าที่หัวมันเผานั้นด้วยความกระหายเขาเริ่มลิ้มรสด้วยท่วงท่าที่ดูช่ำชองแล้วเร่าร้อนทำเอาทุยถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่น้องกังหันกินช้าๆเบาๆก็ได้ครับเดี๋ยวติดคอเอาทุยพึมพำเสียงสั่นก่อนจะโน้มตัวเข้าไปกระซิบใกล้ๆใบหูไม่นานนักสิ่งที่อยู่ในมือของกังหันก็หายวับเข้าไปในป่าทันทีทุกอย่างในรถเงียบสนิทก่อนที่ทุยจะก้มยื่นหน้าเข้าไปกระซิบเบาๆข้างหูอิ่มไหมครับอยากกินอีกไหมเดี๋ยวพี่แกะให้กินอีกกลัวไม่อิ่มนะยังเลยครับที่ทุยผมหิวมากขออีกนะครับกังหันตอบเสียงสั่นพร่าดวงตาฉ่ำวาวไปด้วยความสุขสมเขารอจนทุยแกะหัวมันหัวใหม่ให้พลางขยับตัวเข้าหาอีกฝ่ายอย่างแนบชิดทุยเองก็ดูเหมือนจะต้องการเวลาพักหายใจช่วงสั้นๆก่อนจะป้อนความอิ่มเอมให้คนน้องอีกครั้งจนเวลาล่วงเลยจนท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองครามกังหันค่อยๆขับรถออกจากที่พักสิงลับตาคนมุ่งหน้ากลับสู่หมู่บ้านอีก15กิโลเมตรภายในรถเงียบสงัดไร้บทสนทนามีเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ทำงานสม่ำเสมอแต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นมือของทั้งสองคนกุมประสานกันแนบไว้กับเกียร์รถไม่มีใครยอมปล่อยจากกันเหมือนเป็นการตกลงกันโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่าความรักที่ก่อตัวขึ้นอย่างเร่าร้อนกลางทางสายเปลี่ยวนี้
จะเป็นจุดเริ่มต้นของค่ำคืนที่ยาวนานและหวานซึ้งยิ่งกว่าเดิมเมื่อถึงปลายทาง ในหัวใจ กูไม่มีสิทธิ์จะรัก ไม่มีสิทธิ์จะชอบเองได้แค่ยืน ผืนนาที่เคยแห้งแล้ง บัดนี้กลายเป็นทุ่งมันเทศเขียวขจีงดงามราวกับผืนพรมทว่าความสำเร็จนี้กลับมาพร้อมกับเวลาที่ต้องแยกย้าย กังหันยืนมองทุ่งนาเคียงข้างทุยด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์พี่ทุยครับ ไปอยู่กับผมไหมที่สมุทรปราการ กังหันเอ่ยขึ้นเบาๆมือเรียวเอื้อมไปจับมือหนาของทุยไว้แน่นเขาสบตาทุยด้วยความหวังที่ปิดไม่มิด พี่อยากไปนะครับ แต่พ่อกับแม่พี่ล่ะ ถุยถอนหายใจยาว ก่อนจะขยับเข้าไปใกล้คนน้อง ลดเสียงลงจนนุ่มนวล พี่ขอบใจนะ ที่กังหันซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาเต็มบ้านเลย พ่อกับแม่พี่คงอยู่ได้ไปอีกหลายปี แต่อีกอย่างหนึ่งนะกังหัน ถ้าพี่ไป พี่จะไปในฐานะอะไรล่ะ ถุยจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคู่สวย ค้นหานัยยะที่ซ่อนอยู่ภายใน ถ้าพี่ไปก็ไปในฐานะลูกจ้างของผมไงครับ ไปช่วยผมทำงานที่ร้าน กังหันยิ้มมุมปาก พลางโน้มตัวเข้าไปจนหน้าผากเกือบชิดกัน เขากระยิบตาให้ถุยครั้งหนึ่ง ก่อนจะเปลี่ยนโทนเสียงให้จริงจัง แต่เวลาอยู่ด้วยกัน2 คน พี่จะเป็นคนที่ผมรักและเคารพเสมอ อีกอย่าง ผมมีเรื่องจะถาม ถ้าผมจะขอเป็นแฟนกับพี่ พี่จะว่ายังไงครับ ถึงขั้นนี้แล้วพี่ก็รอคำตอบจากน้องกังหันอยู่เหมือนกัน ถุยยิ้มกว้าง ใบหน้าคมเข้ม ฉายแววตื้นตัน ฐานะคนจนๆอย่างพี่ไม่เคยกล้าเอ่ย เพราะกลัวจะเอื้อมไม่ถึง ยิ่งกังหันเป็นลูกของผู้มีพระคุณ ยิ่งทำให้พี่ไม่กล้าคิด เขาหยุดครู่หนึ่ง ก่อนจะขยับเข้าไปกระซิบข้างหูของกังหันด้วยเสียงที่สั่นพร่าสำหรับคำว่าแฟนมันก็น้อยไปครับ พี่ให้คำว่าคู่ชีวิตดีกว่าไหม เป็นคนรักของพี่นะ พี่จะรักกังหันคนเดียว ไม่มองใครอีกเลย แล้วกังหันล่ะ จะสัญญากับพี่ได้ไหม กังหันตาลุกวาว น้ำตาคลอด้วยความดีใจ จริงเหรอครับ พี่พูดจริงเหรอ เขากระโดดกอดทุยแน่นด้วยความลืมตัว งั้นเราเป็นคนรักกัน เป็นคู่ชีวิตกันนะครับ ผมสัญญา ผมชอบพี่เมื่อตั้งแต่วันที่เจอเมื่อ2 ปีก่อนแล้ว แต่ตอนนั้นมันเด็ก พ่อผมก็ดุนะ ทั้งสองหลุดหัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างมีความสุข ถ้าท่านยังอยู่ พี่ก็ไม่กลัวครับ พี่จะเข้าไปขอท่านตรงๆเลยว่า ขอลูกชายท่านไปดูแลเป็นคู่ชีวิตได้ไหม เขาลูบหัวกังหันอย่างเอ็นดู เอาอย่างนี้ไหมครับ เรื่องพ่อกับแม่พี่ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าวปลาอาหารผมจะดูแลท่านให้ดีที่สุดเอง พี่แค่ไปอยู่กับผมทำงานกับผมมีเงินเดือนให้ พี่ก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัว ไม่ต้องส่งให้พ่อแม่นะครับนะพี่ทุย ไปอยู่กับผมนะ กังหันส่งสายตาอ้อนวอน ใช้ไม้ตายออดอ้อนจนทุยใจอ่อนยวบ ทุยยิ้มแล้วพยักหน้ารับด้วยความเต็มใจ นับตั้งแต่นั้นมา ชีวิตของทั้งคู่ก็เปลี่ยนไป ทุกๆเดือน พวกเขาจะหมุนเวียนกันไปมาระหว่างผืนดินทุ่งนาที่ให้กำเนิดความรัก กับเมืองใหญ่ที่สร้างความมั่นคงให้ชีวิต แม้ภายนอกจะเป็นเพียงเจ้าของร้านกับลูกจ้างคนสนิท แต่ในทุก2 อาทิตย์ กังหันจะไม่มีทางยอมให้ทุยห่างสายตาไปได้นานกว่านั้น และในทุกคืนที่ได้อยู่ด้วยกัน ลมพัดโชยจากทุ่งนาเหมือนจะยังคงกระซิบเล่าเรื่องราวของมันเทศเผาที่หอมหวานที่สุด ตราบนานเท่านาน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dawn Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ แดนไกล กูได้แต่เก็บเอาไว้ ความรู้สึกในหัวใจ กูไม่มีสิทธิ์จะรัก ไม่มีสิทธิ์จะชอบเอง ได้แค่ยืนมองเงาเอง อยู่ห่างๆอย่างเดียวได้ ถ้าโชคชะตามอตาสักครั้งในชีวิตนี้ กูขอเป็นคนของใจเอง
จะได้ไหมคนดี ผ้าผืนนั้นยังอยู่ รักกูก็ยังเหมือนเดิม ถ้าเองยอมจับมือกูจะดูแลเองตลอดไป ผ้าผืนนั้นยังอยู่ กูเก็บไว้ในหัวใจ แทนคำว่ารักของกู มันยังไม่เคยจางหาย กูมีเพียงลมหายใจกับหัวใจดวงเล็กลัน ไม่มีทรัพย์สินสักเม็ด มีแต่รักแท้ให้เอง แทนคำว่ารัก